ล่าสุดครับคุณผู้ฟังผมที่ค้างมาตั้งแต่ภาคที่แล้วว่าเจ้าของเพลงตัวจริงจะว่ายังไงวันนี้มีคำตอบแล้ววงร็อกอังกฤษระดับตำนานอย่าง Muse ขยับแล้วและมันเกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง2 วันหลังคลิปถูกปล่อยแต่ประเด็นที่แหลมคมกว่านั้นคือยอดวิวมหาศาลที่คนไทยช่วยกันปั่นอยู่ตอนนี้อาจไม่มีค่าเป็นคะแนนสักแต้มเดียวในรอบตัดสินจริงล่าสุดมีรายงานจากสื่อไทยว่าบัญชี Instagram ทางการของวง Muse ได้นำคลิปการแสดงเพลง Hysteria ของเนเน่ไปแชร์ต่อใน Instagram Story ของวงเองซึ่งบัญชีทางการของวงระดับนี้มีฝ่ายดูแลภาพลักษณ์ควบคุมอยู่การจะหยิบคลิปคนนอกมาแชร์ไม่ใช่เรื่องที่ใครอยากกดก็กดได้นั่นก็แปลว่ามันผ่านสายตาคนในทีมมาแล้วอย่างน้อย1 ชั้นและถ้าการแสดงนั้นเพี้ยนผิดคีย์หรือทำลายเพลงต้นฉบับวงจะเลือกเงียบมากกว่าแชร์แน่นอนซึ่งถ้ายังจำกันได้นี่เป็นครั้งที่2แล้วที่เจ้าของเพลงตัวจริงขยับให้เนเน่ครั้งแรกคือบัญชีทางการของวง The Cranberries ที่เข้าไปแสดงความรู้สึกกับคลิปเพลง Zombie มาแล้วมาครั้งนี้เป็น Muse นี่แหละคือรูปแบบที่กำลังก่อตัวเป็นระบบคือเด็กคนนี้ไม่ได้แค่เล่นเพลงเก่งจนคนดูชอบแต่เล่นจนคนแต่งเพลงยอมรับซึ่งเป็นคนละด่านกันโดยสิ้นเชิงแล้วในวันเดียวก็มียอดชมรวมทุกแพลตฟอร์มพุ่งทะลุ20 ล้านวิวต่อมาทางช่องวิเคราะห์ดนตรีอย่าง Afterlife ออกมาฟันธงยกให้เนเน่เป็นตัวเต่งคว้าแชมป์นอกจากนี้ยังมีคำพูดจากปากกรรมการเองตั้งแต่รอบออดิชั่นโซเฟียเวอร์การาบอกเนเน่ตรงๆว่าเธอมีโอกาสสูงมากที่จะไปได้ไกลในรายการนี้ส่วนโฮวี่แมนเดลก็เคยพูดชัดว่าเขาต้องการดันคนที่เขาเชื่อว่าชนะทั้งรายการได้ไม่ใช่แค่ผ่านไปรอบต่อไปนอกจากนี้ยังมีช่อง Reaction ต่างประเทศหลายช่องตั้งชื่อคลิปทำนองว่าเด็กคนนี้คือผู้ชนะในรอบ Judges Callbacks เนเน่อยู่ในสายของโฮวี่แมนเดลโดยมีนิกกี้เกลเซอร์นักแสดงตลกชื่อดังนั่งเป็นกรรมการรับเชิญคู่กันซึ่งนิกกี้เกลเซอร์พูดหลังจบโชว์ว่าไม่ว่าผลรอบนี้จะออกมาอย่างไรตัวเธอเองก็พร้อมควักเงินซื้อตั๋วไปดูคอนเสิร์ตของเนเน่อยู่แล้วซึ่งบรรยากาศในฮอลล์ก็มีคนดูลุกขึ้นยืนกรี๊ดและกระโดดตามจังหวะเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตร็อกจริงๆและทางฝั่งกรรมการก็ประทับใจกับความสามารถ2 อย่างพร้อมกันคือร้องนำและโซโล่กีตาร์ไปด้วยในเวลาเดียวกันรวมถึงโชว์แมนชิพที่พัฒนาขึ้นชัดเจนจากรอบออดิชั่นซึ่งเป็นสิ่งที่โฮวี่สั่งกันบ้านเธอไว้เองก่อนหน้านี้ต่อมาการที่ AGT ปล่อยคลิปก่อนออกอากาศเมื่อวันที่8 สิงหาคมตามเวลาไทยนั้นเพราะกลไกธุรกิจทีวีอเมริการายได้หลักของรายการแบบนี้มาจากค่าโฆษณาซึ่งคิดจากจำนวนคนดูที่วัดโดยบริษัทนิวเซนแต่ปัญหาของ AGT ทุกวันนี้คือคนดูทีวีลดลงเรื่อยๆจากยุครุ่งเรืองที่เกิน10 ล้านคนต่อตอนเหลือเฉลี่ยราว4.5 แสนคนและที่หนักกว่านั้นคือคนดูอายุต่ำกว่า30 ปีเหลือแค่ราว 6%นั่นก็แปลว่ารายการกำลังกลายเป็นรายการของคนสูงวัยซึ่งเป็นกลุ่มที่เจ้าของสินค้าจ่ายเงินให้น้อยกว่าดังนั้นการปล่อยคลิปก่อนออกอากาศคือการยอมเสียของอย่างหนึ่งเพื่อแลกอีกอย่างคือยอมสละความประหลาดใจของคนดูทีวีเพื่อแลกกับการเก็บคนดูรุ่นใหม่บนมือถือที่ไม่มีวันเปิดทีวีดูอยู่แล้วการปล่อยคลิปดังก่อน3 วันคือการสร้างเสียงพูดถึงล่วงหน้าให้คนที่ไม่เคยสนใจรายการนี้เลยรู้ว่าคืนวันจันทร์มีอะไรน่าดูแล้วมันสะท้อนตำแหน่งของเนเน่ในสายตาโปรดิวเซอร์เพราะรายการมีการแสดงที่ผ่านออดิชั่นเกิน100 ชุดแต่คลิปที่ถูกเลือกมาปล่อยล่วงหน้าแบบพิเศษมีไม่กี่ชุดการเลือกใครสักคนมาปล่อยก่อนเท่ากับรายการกำลังเอาชื่อเสียงตัวเองไปเดิมพันว่าคลิปนี้จะปังเพราะถ้าปล่อยแล้วเงียบมันคือความล้มเหลวที่เห็นกันชัดๆในที่สาธารณะและทางรายการก็ไม่ได้มองเนเน่เป็นผู้แค่แข่งขันธรรมดาแต่มองเป็นสินทรัพย์ทางการตลาดของทั้งซีซั่นคือเป็นตัวที่ใช้ลากคนดูใหม่เข้ามาและมีความเป็นไปได้สูงว่าข้อมูลหลังบ้านของรายการที่เห็นว่าคลิปซอมบี้ทำยอด219 ล้านวิวมีน้ำหนักต่อการตัดสินใจนี้มากกว่าคำชมของกรรมการซะอีกหรือพูดง่ายๆคือรายการเห็นตัวเลขแล้วรู้ว่านี่คือของที่ขายได้จึงกล้าเอามาวางหน้าร้านก่อนเปิดร้านส่วนคำพูดซื้อตั๋วบ่งบอกถึงเรื่องมูลค่าทางการค้าเนื่องจากคำชมบนเวทีประกวดมีหลายระดับพื้นฐานคือชมว่าเก่งระดับกลางคือชมว่ามีอนาคตแต่ระดับที่แกลเซอร์พูดคือคนละชั้นกันเพราะเธอไม่ได้พูดถึงความรู้สึกเธอพูดถึงการควักกระเป๋าจ่ายเงินซึ่งประโยคพวกนี้แหละคือการยืนยันทั้ง3 อย่างพร้อมกัน 1. มันแปลว่าเนเน่ผ่านด่านที่ศิลปินหน้าใหม่ส่วนใหญ่ผ่านไม่ได้คือด่านที่คนดูยอมเปลี่ยนจากการดูฟรีบนมือถือเป็นการจ่ายเงินซื้อประสบการณ์ซึ่งในอุตสาหกรรมดนตรียุคนี้รายได้ก้อนใหญ่ของศิลปินไม่ได้มาจากการขายเพลงอีกแล้วแต่มาจากการทัวร์คอนเสิร์ตกับขายของที่ระลึกคนที่ยอมซื้อตั๋วคือคนที่มีค่าจริงในสมการนี้ 2. มันแปลว่าเธอยืนบนเวทีคนเดียวโดยไม่ต้องมีเรื่องเล่าประกอบผู้เข้าแข่งขันจำนวนมากในรายการประเภทนี้ดังเพราะเรื่องราวชีวิตพอเรื่องเล่าจบความสนใจก็จบตามแต่การซื้อตั๋วคอนเสิร์ตคือการจ่ายเงินเพื่อฟังการเล่นดนตรีล้วนๆไม่มีคนพากย์ไม่มีคลิปประวัติ
และ 3. สำคัญที่สุดในเชิงธุรกิจคืออายุ 16 ปี เพราะค่ายเพลงและผู้จัดทัวร์มองศิลปินเป็นการลงทุนระยะยาว เด็กที่เล่นได้ระดับนี้ตั้งแต่ 16 นั่นก็แปลว่ายังมีเวลาพัฒนาอีก 20-30 ปี นี่แหละเป็นเหตุผลที่ค่ายยอมทุ่มกับศิลปินอายุน้อยมากกว่าศิลปินฝีมือดีที่อายุ 40 เพราะมันคือการซื้ออนาคตไม่ใช่ซื้อปัจจุบันต่อมาการที่ยอดวิวมหาศาลแต่กลายเป็นคะแนนไม่ได้เพราะกติกาของ NBC ระบุไว้ชัดเจนบนหน้าศูนย์ช่วยเหลือของตัวเองว่าการโหวตรายการ American Got Talent เปิดให้ผู้ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาและเปอร์โตริโกเท่านั้นคนดูจากประเทศอื่นทั่วโลกโหวตไม่ได้ไม่ว่าจะรักมากแค่ไหนและวิธีโหวตมี 3 ทางหลักคือผ่านเว็บไซต์ของ NBC ผ่านแอปของ NBC และผ่านแอปของรายการเองโดย1คนโหวตได้การแสดง1ชุดได้สูงสุด10ครั้งต่อ1ช่องทางภายในช่วงเวลาที่เปิดให้โหวตเท่านั้นซึ่งเป็นหน้าต่างเวลาสั้นๆหลังจบการออกอากาศซึ่งยอดวิว YouTube ยอดวิว TikTok ยอดวิว Instagram ไม่ถูกนับเป็นคะแนนโหวตแม้แต่วิวเดียวมันเป็นคนละระบบกันโดยสิ้นเชิงยอดวิวคือตัวเลขทางการตลาดที่รายการเอาไปคุยกับเจ้าของสินค้าส่วนคะแนนโหวตคือตัวเลขที่ตัดสินว่าใครได้ไปต่อรายการที่ Muse แชร์คลิปก็ช่วยทางอ้อมได้จริงแต่ไม่ตรงเป้าเพราะฐานแฟนของ Muse กระจายอยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะยุโรปกับอเมริกาใต้ซึ่งคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่โหวตไม่ได้ต่อให้มีแฟน Muse ในอเมริกาที่เห็นสตอรี่และประทับใจก็ยังต้องมีอีกหลายขั้นตอนกว่าจะแปลงเป็นคะแนนคือต้องจำชื่อได้ต้องรู้ว่าคืนไหนแข่งต้องอยู่หน้าจอตอนเปิดโหวตและต้องยอมเสียเวลาสมัครบัญชีเพื่อกดโหวตหรือพูดง่ายๆคือระยะทางจากการกดหัวใจในโซเชียลไปถึงการกดโหวตจริงมันไกลกว่าที่คนไทยหลายคนคิดมากและนี่ก็เป็นเหตุผลที่คนไทยในอเมริกากลายเป็นกำลังสำคัญที่สุดของเนเน่ในรอบต่อจากนี้ส่วนคนไทยในไทยทำได้แค่ช่วยดันยอดวิวซึ่งมีผลต่อภาพลักษณ์และต่อการตัดสินใจของโปรดิวเซอร์แต่ไม่มีผลต่อคะแนนโดยตรงมาถึงการที่เพลงหนักแบบนี้ที่เป็นความเสี่ยงเพราะ Hysteria เป็นเพลงที่นักดนตรีรักมากเพราะไลน์เบสของคริส วอลสเทนฮูมเคยได้อันดับ1จากการโหวตไลน์เบสยอดเยี่ยมตลอดการของ Music Radar เหนือเพลงระดับตำนานอย่าง YYZ ของวง Rush และ Another One Bites the Dust ของวง Queen ซึ่งเพลงประเภทนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความมันของจังหวะและพลังไม่ใช่เพื่อท่อนร้องที่คนจำได้ในรอบเดียวคนที่ฟังและขนลุกคือคนที่รู้ว่าเพลงนี้ยากตรงไหนส่วนคนดูทั่วไปที่นั่งดูอยู่บนโซฟาที่บ้านจะได้ยินแค่เสียงกีตาร์ดังๆกับเสียงร้องสูงๆแล้วก็จบไม่มีท่อนไหนติดหูให้หำตามในวันรุ่งขึ้นทีนี้ลองนึกภาพฐานคนดูจริงของรายการนี้คนดูอายุต่ำกว่า30เหลือแค่ราว 6% แปลว่าคนที่กดโหวตส่วนใหญ่คือครอบครัวอเมริกันวัยกลางคนขึ้นไปที่ดูรายการนี้พร้อมลูกหลานในคืนวันธรรมดาคนกลุ่มนี้โหวตให้กับความรู้สึกมากกว่าความยากและประวัติศาสตร์ของรายการก็ยืนยันเรื่องนี้ชัดมากจนถึงวันนี้ยังไม่เคยมีวงร็อกวงไหนชนะรายการ American Got Talent เลยแม้แต่วงเดียวตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือวง Steel Panther ในซีซั่นที่18ที่แม้แต่ไซมอนโคเวลยังชมว่าเป็นการแสดงสดที่ดีที่สุดวงหนึ่งสุดท้ายก็ตกรอบรองชนะเลิศผู้ชนะของรายการนี้ส่วนใหญ่คือนักร้องเสียงดีและการแสดงที่มีเรื่องราวชีวิตแนบมาด้วยดังนั้นความเสี่ยงจริงของเนเน่ไม่ใช่ฝีมือแต่คือช่องว่างระหว่างคน2กลุ่มที่ชื่นชมเธอมากที่สุดคือคนทั่วโลกที่โหวตไม่ได้ส่วนกลุ่มที่โหวตได้กลับเป็นกลุ่มที่อาจไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอทำอยู่นั้นยากขนาดไหนต่อมาถ้าคะแนนออกมาก้ำกึ่งกติกาจะช่วยเนเน่ได้แค่ไหนนั้นต้องบอกก่อนว่ากติกาซีซั่นนี้เปลี่ยนไปจากที่หลายคนคุ้นเคยพอสมควรในรอบแสดงสดของซีซั่นที่21แต่ละสัปดาห์จะมีการแสดงผ่านเข้ารอบต่อไป3ชุดจากคะแนนโหวตของคนดูและกรรมการแต่ละคนถือ Golden Buzzer ไว้ใช้ในรอบแสดงสดได้เพื่อส่งการแสดง1ชุดเข้ารอบชิงชนะเลิศโดยตรงส่วนกลไก Judges Safe แบบดั้งเดิมที่กรรมการช่วยคนที่คะแนนก้ำกึ่งกลับมานั้นซึ่งหลักการวิเคราะห์ยังเหมือนกันเพราะถ้าคะแนนโหวตของเนเน่ออกมาก้ำกึ่งไม่ติดกลุ่มบนสุดชะตากรรมของเธอจะไม่ได้อยู่ในมือคนดูอีกต่อไปแต่ไปอยู่ในมือกรรมการทั้งหมดแต่หากมองในเชิงยุทธศาสตร์เนเน่อยู่ในตำแหน่งที่ดีผิดปกติเพราะ 1. โฮวี่แมนเดลคือคนที่ดึงเธอกลับมาในรอบคอแบ็กซ์ด้วยตัวเองและพูดชัดว่าเลือกคนที่เชื่อว่าชนะได้ทั้งรายการเท่ากับเขาผูกเครดิตตัวเองไว้กับเธอไปแล้ว 2. โซเฟียเบอร์กาก็เคยพูดตั้งแต่รอบออดิชั่นว่าเธอมีโอกาสไปได้ไกล 3. กรรมการทั้ง4คนให้เจสเธอเป็นเอกฉันท์ตั้งแต่รอบแรกดังนั้นถ้าเกิดสถานการณ์ที่ต้องใช้ดุลพินิจของกรรมการเนเน่ก็มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือสูงกว่าค่าเฉลี่ยของผู้เข้าแข่งขันทั่วไปมากเพราะนอกจากฝีมือแล้วเธอยังเป็นคนที่รายการลงทุนไปแล้วในเชิงการตลาดการปล่อยให้ตัวที่ทำยอดวิวสูงสุดของซีซั่นหลุดออกไปกลางทางเท่ากับรายการทำร้ายตัวเลขคนดูของตัวเองในสัปดาห์ต่อๆไปและถ้าถึงรอบชิงต้องเลิกเพลงอย่างไงนั้นมันก็ไม่ใช่การที่ต้องเลิกเป็นร็อกเกอร์เพราะถ้าเธอทิ้งความเป็นร็อกเธอจะกลายเป็นนักร้องเด็กเก่งอีกคนหนึ่งซึ่งเวทีนี้มีเยอะมากและเธอจะแพ้ทันทีเพราะไม่เหลือจุดต่างเพราะโจทย์จริงคือการหาเพลงที่คนอเมริกันทั้งประเทศร้องตามได้ไม่ใช่เพลงที่เฉพาะนักดนตรีรู้จักเพลงที่มีท่อนฮุกให้คนดูร้องตามได้ทั้งหอเพราะภาพคนดู 4,000 คนร้องพร้อมกันบนจอทีวีมีน้ำหนักต่อคะแนนโหวตมากกว่าโซโลกีตาร์ที่ยากที่สุดในโลก 2. เอาเพลงป๊อปหรือเพลงที่คนคุ้นหูมาเรียบเรียงใหม่ในแบบร็อก
วิธีนี้ได้2ต่อคือคนดูจำเพลงได้ตั้งแต่วินาทีแรกและประหลาดใจกับสิ่งที่เธอทำกับเพลงนั้นซึ่งจริงๆเธอทำแบบนี้มาแล้วตั้งแต่รอบออดิชั่นเพราะซอมบี้ก็คือเพลงที่คนอเมริกันวัย40ขึ้นไปโตมากับมันและ3ซึ่งเสี่ยงแต่ได้ผลสูงสุดคือใส่ความเป็นไทยเข้าไปในดนตรีไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีไทยหรือทำนองไทยเพราะรอบชิงชนะเลิศคือรอบที่ทุกคนเก่งหมดสิ่งที่ตัดสินคือใครน่าจดจำที่สุดและเป็นสิ่งที่ไม่มีคู่แข่งคนไหนลอกได้ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องมีอย่างหนึ่งที่ห้ามหายไปคือสิ่งที่โฮวี่สั่งเธอไว้ตั้งแต่รอบ callbacks นั่นคือการเชื่อมกับคนดูเพราะในรอบชิงคนโหวตไม่ได้เลือกคนที่เล่นเก่งที่สุดแต่เลือกคนที่เขารู้สึกว่าอยากเห็นชนะแล้วปฏิทินข้างหน้าชัดเจนแล้วตอนเต็มของรอบ Judges Callbacks คืนที่ 2 ตรงกับวันที่ 12 ตามเวลาไทย ราว7 โมงเช้านั่นเป็นวันที่เราจะรู้ว่าเนเน่ได้1 ใน 34 ที่นั่งของรอบแสดงสดหรือไม่จากนั้นรอบแสดงสดเริ่มวันที่ 18 สิงหาคมและรอบชิงชนะเลิศ 2 คืนคือวันที่ 22 ถึง 23 กันยายนนี้ส่วนสิ่งที่ต้องจับตาต่อคือการผลักดันเชิงซอฟต์พาวเวอร์จากฝั่งรัฐบาลไทยที่รับผิดชอบค่าเดินทางให้ตั้งแต่ต้นจะต่อยอดเป็นอะไรต่อไปครับ